ตรงหน้าตินเนี่ยอะไรในนี้ที่มีสารโดปบ้างไหมครับสิ่งที่เรียกว่าสารต้องห้ามมันจะมีอยู่3เกณฑ์เพิ่มสมรรถนะของทางการกีฬาทำให้สุขภาพร่างกายของนักกีฬาแย่ลงมันขัดต่อสปิริตของนักกีฬาสารต้องห้ามที่พี่ตรวจเจอบ่อยที่สุดนะครับผมมีสารอะไรบ้างเจอเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นสารในกลุ่มของยาลดน้ำหนักถ้าสมมติตัวตินเนี่ยตรวจเจอสารโดปในร่างกายอนาคตของนักกีฬานี่ดับวูบเลยไหมครับสวัสดีครับตินนะครับผมนายชนกพลเจียมสุขใจนักศึกษาจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลครับผมแล้วก็ปัจจุบันยังเป็นนักกีฬายิมนาสติกแอโรบิกทีมชาติไทยด้วยครับ Please welcome gymnasts from Thailand. แล้วตอนนี้นะครับผมตินก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพในปีนี้นะครับผมซ้อมหนักในทุกๆวันเลยเพื่อที่จะเอาเหรียญทองมาฝากทุกคนเลยครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าศัตรูตัวแรกของเราเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่คู่แข่งบนสนามอย่างเดียวนะครับผมแต่มันยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยนั่นก็คือสารโดมนั่นเองบอกได้เลยว่าถ้ากินผิดนี่โดนแบนกันไปยาวๆแน่นอนครับผมแล้ววันนี้นะครับผมตินจะพาทุกคนไปบุกกันที่ศูนย์ตรวจโดปที่เดียวในไทยที่จะช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับนักกีฬาไทยทั่วทั้งประเทศและเป็นที่ที่จะช่วยการันตีได้ว่าตินจะไปแข่งซีเกมครั้งนี้ได้แบบคลีนอย่างแน่นอนครับผมและตอนนี้นะครับผมตินก็อยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.สิริพงษ์ทิตมาดีนะครับผมผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์และตรวจสารในกีฬาครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับตินมีคำถามด่วนเลยเพราะว่าตินก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาซีเกมที่จะต้องไปแข่งขันในครั้งนี้เช่นกันครับผมเตจะถามอาจารย์ว่าตรงหน้าตินเนี่ยนะครับผมมีอะไรที่กินไม่ได้หรือว่าอะไรในนี้ที่มีสารโดปบ้างไหมครับผมแต่ถ้าเกิดจะพูดเป็นกรณีทั่วไปอย่างเช่นวิตามินซีอย่างเงี้ยครับหรือกาแฟหรือเวย์โปรตีนด้วยตัวของมันเองมันไม่ได้มีประเด็นเวย์โปรตีนแต่ละอันเนี่ยก็อาจจะโฆษณาจุดแข็งของตัวเขาเองว่าเพิ่มกล้ามเนื้อได้เร็วอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นสิ่งที่ตามมาคือว่าเขาอาจจะมีการทำองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกันสิ่งที่ต้องระวังคือน่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่าในกระบวนการแต่ตัวของเวย์โปรตีนเองหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับวิตามินซีนะครับหรือกาแฟเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายแล้วก็มีอย่างหนึ่งครับอาจารย์ที่ตินอยากจะถามมากเลยเกี่ยวกับยาแต้มสิวนี่ครับผมว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับสารโดปหรือสารต้องห้ามครับถ้าเป็นกลุ่มใหญ่ก็เป็นยาทาภายนอกแก้อักเสบหรือมีบาดแผลภายนอกเนี่ยครับที่อิตาลีเขาเคยมีรายงานว่ามีส่วนผสมของสารต้องห้ามเพราะฉะนั้นการอ่านฉลากอะไรเป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้าเกิดมันไม่มีก็คงไม่เป็นไรสมมติว่าถ้าเกิดมีการใช้ยาเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าห้ามใช้โดยสิ้นเชิงเนาะอย่างเช่นยาบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้เพื่อรักษาสุขภาพของเราก็ใช้ได้แต่ต้องแจ้งทางแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาก่อนเนี่ยครับไอสารพวกนี้ทำไมมันถึงอันตรายต่อสุขภาพครับผมสิ่งที่เรียกว่าสารต้องห้ามเนี่ยมันจะมีอยู่3เกณฑ์อันแรกคือเพิ่มสมรรถนะของทางการกีฬาอันที่2คือทำให้สุขภาพร่างกายของนักกีฬาแย่ลงและอันที่3ก็คือว่ามันขัดต่อเรื่องของสปิริตของนักกีฬาครับตินอยากรู้มากเลยครับว่าศูนย์ที่เนี่ยมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างครับผมจริงๆแล้วศูนย์เนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์เดียวแต่เรายังมีอีก29ศูนย์ทั่วโลกนะครับเราเป็น1ใน29ซึ่งใน Southeast Asia เราก็จะเป็นหนึ่งเดียวนะครับหน้าที่ของเราก็คือรับตัวอย่างที่มาจากการเก็บตัวอย่างแต่เป็นนักกีฬาไม่ได้ส่งโดยตรงเนาะเราไม่สามารถจะรับจากบุคคลสู่บุคคลแต่เป็นองค์กรตัวอย่างก็ประกอบไปด้วยตัวอย่างที่เป็นปัสสาวะหรือตัวอย่างที่เป็นเลือดนะครับเพราะว่าเลือดหรือปัสสาวะเนี่ยสามารถจะตรวจได้ว่ามีการใช้สารต้องห้ามในนักกีฬาเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเราจะไม่รู้ว่านักกีฬาชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันจะเป็นออกมาเป็นลักษณะของรหัสเพื่อที่จะได้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับนักกีฬาคนนั้นถูกต้องก็คือจะไม่รู้เลยว่าเป็นใครใช่ให้เป็นกลางมากที่สุดก็เป็นตามที่วาด้ากำหนดระเบียบวิธีการเอาไว้ครับแล้วก็เวลาผลการวิเคราะห์ออกมาปุ๊บก็จะมีการใส่เข้าข้อมูลกลางอย่างเงี้ยครับคนที่ดูแลระบบข้อมูลกลางนะครับก็จะเป็นคนบอกว่าควรจะทำอะไรต่อกับตัวอย่างนั้นถ้าตัวอย่างนั้นเป็นบวกหรือตัวอย่างนั้นมีน่าสงสัยอย่างเงี้ยก็จะมีการสั่งให้ดำเนินการต่อครับตรงนี้ครับจะเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับการรับตัวอย่างมีปัสสาวะแล้วก็มีเลือดใช่บริเวณนี้จะเป็นบริเวณควบคุมว่าคนที่มีสิทธิ์เข้าถึงตัวอย่างเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เดินเข้าเดินออกได้นะครับตินเคยโดนสุ่มตรวจอยู่ครั้งหนึ่งที่ต่างประเทศด้วยตินกำลังอยู่ในสนามแข่งเลยครับผมก็เดินมาสะกิดเลยว่าคุณมากับผมหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะเรียกไปคุยในห้องที่มันลับๆหน่อยเหมือนห้องดำอะไรอย่างนี้ครับผมเขาก็จะเรียกไปตรวจเลือดเก็บปัสสาวะแต่ก่อนที่จะเก็บ2อย่างนี้เขาก็จะมาให้กรอกเอกสารเขาก็จะถามข้อมูลว่าพ
ายใน 7 วันหรือกี่วันก่อนหน้านี้ คุณได้กินยาตัวไหนมาบ้าง โอเค หรือกินอาหารอะไรมาไหม โอเค เพื่อที่ว่าเขาจะสามารถตรวจสอบได้ย้อน ครับ หลังผม ครับ ว่าเราบริสุทธิ์ใจนะ ครับ ที่จะยืนยันว่าเรามีสารตัวนี้ในร่างกาย หลังจากรับตัวอย่างเมื่อกี้เขาก็จะพาตัวอย่างเข้ามาในห้องนี้ อาจารย์เป็นหัวหน้าศูนย์ตรวจสอบสัตว์ต้องห้ามครับ ยินดีรู้จักครับผม วันนี้พาน้องมาดูว่าการตรวจสอบหลักๆคร่าวๆมีกระบวนการอะไรบ้าง พอมาถึงเนี่ยห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจะเปิดหีบห่อก็จะมาเปิดแล้วก็มาตรวจนับ แล้วก็รับเอกสารเช็คให้มันตรงกัน ว่าเป็นของนักกีฬาหรือเปล่าตามที่เก็บมารหัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็จะดูว่าเขาสั่งตรวจอะไรบ้าง หลังจากสั่งตรวจพี่ๆก็จะแบ่งตัวอย่าง เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจอย่างเดียวเราจะเข้าเครื่องหลายเครื่องเลยค่ะ มียาหลายกลุ่ม หลังจากที่เราได้รับตัวอย่างมาจากห้องแรกแล้วใช่ไหมค ครั รับบ ตินอยากรู้ว่าหลังจากที่เราได้รับสารมาแล้วเนี่ยเรามีวิธีการทำยังไงต่อครับ ครับใช้หลอดแก้วนะครับ อ่า ในการแบ่งปัสสาวะปริมาตรจำกัดนะครับก็ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะไปสกัดเราต้องเติมสารบางอย่างเข้าไปเขาเรียกการเติมสารมาตรฐานเข้าไปครับเพื่อจะดูว่ากระบวนการเวลาเราเข้าเครื่องแล้วอะเราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนะมันยังเห็นตัวนี้อยู่ครับหลังจากที่เราได้เติมสารมาตรฐานเข้าไปแล้วนะครับ ครับผม สังเกตว่าในปัสสาวะมันจะมีสารเจือปนถูกไหมฮะเราต้องผ่านขั้นตอนในการที่ดึงสารเจือปนออกมันก็จะเหลือแต่สารที่เราต้องการตรวจเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราผ่านห้องสกัดมานะครับเราก็จะมาวิเคราะห์จะมี 3 ส่วนเดี๋ยวแนะนำส่วนแรกก่อนนะครับ ได้ครับผม ก็พี่แพรวจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ สวัสดี แนะ คน ำน้อง รั ปิ่น บ สำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องสำหรับวัดด้วยเทคนิคแก๊สโครมาโตกราฟีแมสสเปกโทรเมตรีค่ะ ซึ่งจะวัดสารกลุ่มแอนาบอริกเอนโดจินิกสเตียรอยด์หรือว่าสเตียรอยด์ของนักกีฬานั่นเองค่ะ โดยสารที่จะสกัดมาแล้วนะคะ ก็จะเข้าเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีการวัดผลนะคะ อ่านค่าความเข้มข้นสเตียรอยด์ของนักกีฬาผ่านเครื่องนี้ค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นการแยกสารสเตียรอยด์ที่มาจากร่างกายค่ะ เช่นฮอร์โมนเพศชายนะคะ แล้วก็สารสเตียรอยด์ที่นักกีฬารับมาจากภายนอกค่ะ เช่นพวกฮอร์โมนสังเคราะห์ค่ะ โดยจะแยกว่านักกีฬาเนี่ยได้รับสเตียรอยด์มาจากร่างกายหรือว่าจากภายนอกค่ะ แล้วนอกจากสเตอรอยด์เนะครับผมในแลบเนี้ยมันสามารถแยกสารอย่างอื่นออกมาได้อีกไหมครับผม ในกลุ่มของ GCMS นะคะก็จะมีการแยกสารพวกนาโคติกด้วยค่ะ อย่างเช่นพวกกัญชาค่ะ อืม เครื่องตัวนี้นะคะมีชื่อว่า LCM-SMS ค่ะ หรือว่า Liquid Chromatography Tandem Mass Spectrometry ค่ะ จะใช้ในการวิเคราะห์สารอย่างเช่นแอมเฟตามีน โคเคน หรือว่าเป็นกลุ่มสารที่เป็น small molecule อย่างอื่น อย่างเช่นยาแก้ปวด เฟนตานิล หรือว่ามอร์ฟีนค่ะ ตินอยากทราบว่าสารต้องห้ามที่พี่พิงค์ตรวจเจอบ่อยที่สุดนะครับผมมีสารอะไรบ้างครับผม เจอเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นสารในกลุ่มของยาลดน้ำหนักค่ะ เป็นส่วนประกอบในยาลดน้ำหนักค่ะ ในห้องนี้ครับผมห้องที่3เนี่ยตรวจเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ สองห้องแรกเนาะมันเป็นหลักการทางเคมี ใช่ครับ แต่ห้องเนี้ยมันจะเป็นหลักการทางชีวะมันจะแตกต่างกัน มันก็ใช้ตรวจโปรตีนเป็นหลัก โปรตีนจะมีกลุ่มบางตัวที่ใช้เป็นสารต้องห้าม เพื่อเพิ่มสมรรถนะทางการกีฬาได้นะครับ สเตชันเนี้ยก็จะเป็นการตรวจอิริโทโพเอตินจะเป็นโปรตีนที่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว ทำหน้าที่ในการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ เม็ดเลือดแดงมันก็จะช่วยขนส่งออกซิเจนไปทั่วๆร่างกายใช่ไหมถ้าเกิดว่านักกีฬาได้ออกซิเจนที่มากขึ้น ก็จะทำให้เขาสร้างพลังงานได้มากขึ้น แข็งแรงกว่าคนอื่น วิ่งได้ทนกว่าคนอื่น หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีนักกีฬาบางกลุ่มเนี่ยที่โดปตัวอิริโทโพเอตินเข้าไป เพื่อให้เขาได้เปรียบคู่แข่ง โดยที่การวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะใช้ตัวเครื่องนี้ มันก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ไฟฟ้าแยกขนาดของโปรตีน โปรตีนที่ขนาดเล็กก็จะวิ่งลงไปข้างล่าง โปรตีนที่ขนาดใหญ่ก็จะ วิ่งช้าหน่อย วิ่งช้าหน่อยมันก็จะอยู่ข้างบน ข้างบน เพราะฉะนั้นมันก็จะแยกไซส์ของโปรตีน แล้วในการตรวจสารต้องห้ามเนี่ยครับผมนอกจากปัสสาวะแล้วมันมีตรวจอย่างอื่นอีกบ้างไหมครับผม ก็คือนอกจากปัสสาวะเนี่ยก็จะมีเลือดค่ะ ตรวจเลือดเนี่ยจะชัดเจนกว่าตรวจปัสสาวะด้วยเพราะว่าโปรตีนส่วนมากของเราอ่ะมันอยู่ในเลือดใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราตรวจในปัสสาวะมันก็จะเป็นโปรตีนที่ถูกขับออกมาแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจเลือดก็จะชัดกว่า แต่ว่าในการเก็บมันก็อาจจะลำบากกว่าปัสสาวะ เพราะฉะนั้นก็หลักๆมันจะเป็นปัสสาวะ แต่ว่าในเลือดก็ตรวจได้ค่ะ ระยะเวลาในการตรวจสารต้องห้ามหรือสารโดปเนี่ยครับผมอยากทราบว่ามันใช้ระยะเวลาประมาณกี่วันครับผม ปกติเนี่ยตัวอย่างที่มาถึงก็จะเริ่มนับ day 1วันที่1เลยเนาะแล้วเราก็มีเวลา 20 วันในการที่จะทำจนออกผลให้ได้
ถ้าสมมติตัวตินเนี่ยตรวจเจอสารโดปในร่างกายอยากจะถามว่าอนาคตของนักกีฬานี่ดับวูบเลยไหมครับหรือว่ามันจะส่งผลอะไรต่ออนาคตของนักกีฬาคนนั้นไหมครับครับก็อยากจากข่าวที่ผ่านมาเนาะก็จะมีนักกีฬาที่เคยตรวจพบว่าโดปเนาะครับผมแต่เราก็เห็นว่าเขาก็ยังให้โอกาสในการที่จะกลับมาแข่งขันได้แต่ก็อาจจะมีช่วงระยะเวลาที่แบนแตกต่างกันก็จะขึ้นกับว่ากลุ่มคนที่พิจารณาตัดสินนั้นคือใครนะครับแต่ว่าในศูนย์ตรวจสอบสารต้องห้ามไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นนะครับก็เลยสรุปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ตรวจโดปนะครับเพื่อที่จะเป็นการปกป้องเรื่องของสุขภาพของนักกีฬามากกว่าจะเป็นบทลงโทษจนไม่มีอนาคตไม่ใช่แบบนั้นมีจุดมุ่งหมายในการที่จะพิทักษ์รักษาตัวนักกีฬามากกว่าวันนี้ที่พาตินเดินจะเป็นส่วนที่เรียกว่าศูนย์ตรวจสอบสารต้องห้ามแต่อนาคตนะครับสถาบันมันจะมีงานที่มากกว่าศูนย์ตรวจสอบก็อาจจะเป็นเรื่องของซัพพลีเมนต์บ้างในเรื่องของอาหารบ้างแล้วก็อาจจะมีเซกชันแยกครับในการที่จะวิเคราะห์ออกมาเพราะว่าในการที่เราจะตรวจโดยข้อกำหนดวาดาเขาจะไม่อนุญาตให้ตินเอาไปวิเคราะห์พวกซัพพลีเมนต์หรือเนื้อหมูอะไรเงี้ยทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเพิ่มความมั่นใจนักกีฬาก็คือว่าเราต้องมีเซกชันแยกออกมาเพื่อจะรับตรวจตรงนี้แล้วก็แบบอาจจะมีการเซอร์ติฟายในอนาคตนักกีฬาเป็นกลุ่มบุคลากรที่มีความพิเศษเพราะฉะนั้นอาหารใดๆต้องมีการควบคุมอย่างดีครับเพื่อให้นักกีฬามีความมั่นใจแข่งแล้วก็ ปลอดภัยแน่นอน ถูกต้องแบบคลีนใช่อันนั้นคือสิ่งที่สถาบันอาจจะไปในอนาคตการตรวจสารต้องห้ามในอนาคตจะยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นสารเคมีแต่หลังจากนั้นยุคกลางๆมันจะเริ่มเป็นสารที่ร่างกายผลิตได้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตรวจเราจะเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าไหนคือสิ่งที่ใส่เข้ามาหรือสิ่งที่ร่างกายผลิตเองอันนี้คือสิ่งที่ยากที่เป็นความท้าทายในอนาคตซึ่งเราก็ต้องมีความวิเคราะห์วิจัยค้นคว้าไปเรื่อยๆเพื่อจะตามไม่ทันกับคนที่พยายามจะใช้เทคนิคนี้ในการที่จะโกงเพื่อนไหมฮะอาจจะอธิบายแบบนี้ให้ทันเขาครับนั่นคือสิ่งที่สถาบันพยายามจะไปให้ถึงก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์ยินดีครับดร.ศิริพงศ์มากเลยนะครับแล้วก็ทางสถาบันที่คอยอยู่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จให้กับนักกีฬาไทยทุกๆคนเลยครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาที่ต้องไปสู้ศึกซีเกมครั้งนี้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับครับสู้ๆครับ